ของแท้เลยนะครับเกือบเท่าครับอยู่งามๆครับถึงฝนก็เปียกมาตัดแล้วครับอยู่มุ้สวยๆครับดอกบานจักสิใดบ่ได้ครับอ๋อได้อยู่ครับนี่ครับมันพอได้อยู่ครับถือฝนเมื่อคืนนี้ครับไปก็ต้องเอาไปล้างเฮ็ดซุปไว้ครับเพราะฉะนั้นมันสิเปื่อยครับเพราะมันถือฝนแห้งครับทำให้ล้างนี่ครับเบิ่งขอโทษครับกินลงแห้งหมดครับจุ่มนึงครับสวัสดีตอนสายๆวันฝนตกบนลิ้นนะครับนี่ฝนตกแห้งนะครับนี่เบิ่งครับฝนตกแห้งเลยนี่ครับมาแล้วหาเห็ดฝนตอนใดวันนี้ได้กล้องครับบายันฝนแล้วครับพี่น้องได้กล้องกันน้ำได้นะครับมาดูมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เห็นยังครับนะครับปลานี่เป็นไรกระชากช่องหน่อยพาสนุกน้ำด้วยครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยครับเด้อมาลุ้นกันครับเนาะพอเห็ดปวกทางพ้นเก่าเนี่ยครับเคยมาเอาครับตอนบรรลายนะครับนี่ออกบอกเป็นมูนะครับนะครับนี่เห็ดยังครับเห็ดยางให้กระพงเกลือครับเป็นเรื่องการเดินทางครับหากแนวตัวรถเลยครับอันนี้ไว้สีเทานะครับเทาเลยหากมันเทาเลยครับกำลังดูเอาบนครับเอาขึ้นเก่าครับเป็นล่างเอาอยู่บ้านครับแค่นี้ครับจูนแต่ว่ากับบ้างงามผมเป็นแตกตัวนี้แตกข้าวนี่ครับเละเลยครับพี่น้องขอโทษขออภัยเลยครับตรงครับมันจะล่างไม่ได้เฮ็ดไม่ได้หาขายนะครับพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดยังครับขายให้กินเองน้ำข้นเลื่อนครับไม่ได้หาเอาไปขายใช่เพราะแต่หาแต่บ่หลายนะครับเนาะหาแต่บ่หลายไม่เกินหาก็ได้กินน้ำบานเฮ็ดกับเขาเฮ็ดพัดแน่แกงแน่ครับแล้วก็เฮ็ดใส่ตู้เย็นเฮ็ดตุกไว้นะครับเนาะไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินย่ามมีนะครับก็เฮ็ดบ่ได้ออกตลอดครับทำมาลุ้นกันนะครับเนาะไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้มาตอนสายกับบ่ค่อยมันปานใดนะครับเดี๋ยวจะดวงครับหาเฮ็ดนี่ครับถ้าเป็นหนองมาเบิ่งเฮ็ดโพ่นครับเฮ็ดไข่น้ำโพ่นนี่ครับเคยหานี่ครับไปเบิ่งกันนะครับเนาะนี่ขาวยุ่นๆจริงๆพี่น้องโอ้เป็นบ่ครับกำลังโผล่ออกจากที่ดินครับตัวนี้จูนใหญ่เลยครับนี่ครับจูนใหญ่นะครับฝนกระตกแห้งโอ้ตมเหนียวเลยครับเหนียวงามเกลียวครับแต่ว่านี่ก็เล็กมืดแล้วครับฝนตกแห้งฝนตกอย่างหนักเลยครับจูนนี่ต้องสวยครับเอาจูนง่ายๆครับออกมาเศร้าแล้วก็เก็บไข่โค่นนี่ผมเอามา2-3 เดือนนะครับมาทั้งเข้าออกนี่ครับออกตลอดเลยครับครับนี่ก็เสียดายเดินลงครับฝนกระตกแห้งครับมองดูเขาเอาไปเป็นกระคู่เลยครับนี่ปลาเนี่ยขึ้นบ้านอื่นมาเอาแล้วมาเป็นบ้านเจ้าของครับแต่ว่าเขาโกยจนว่าปลามุนนะครับฝุ่นมันคงจะพอเฮ็ดเลยครับพี่น้องโอ้ยตั้งเฉลยอยู่คนเดียวต้องใช้ถ่ายผมเอานะครับดอกบางไงครับต้องใช้ถ่ายผมเอาครับแต่ว่ามันก็มีดอกเดียวครับเห็ดปวกใหญ่ครับเห็ดปวกตาบครับ
โอ้เปียกฝนเป็นว่าครับโอ้ขาดนี่ครับเกือบเละเลยฝนตกใส่ฝนอยู่บนเศร้านะครับขาหน้าแห้งครับหลุนกันน้ำครับเนาะฝนกระตกแห้งสิหายากนี่ครับหาลำบากนี่ครับพอแล้วครับพอเฮ็ดแล้วครับพอไล่ครับน้ำทางกับพอไล่ครับเราในการเปิดตอนเน่านี่ครับพอไล่ดองนะครับนี่ก็เฮ็ดผักแปลงน้องพี่น้องเนาะบ่ทันเละบันไดครับมีฝนในแล้วมันใบตองปกไว้อยู่ครับไม่เละขอแปลงขอดอกเดียวกันนะเห็นไหมอันนี้ขอแปลงที่ไหนผมมาดูครับนี่ครับขอแปลงคือฝนจนเช้าครับกลับบ้านไม่ต้องล้างเนี่ยนะครับเฮ็ดเละหมดแล้วครับฝนก็แห้งครับเนาะแห้งก็เสียงผมเบาเลยเหมือนคนเสียงบอกเสียงเบาครับกลุ่มเป็นเห็นยังถึงนู่นมาครับแห้งเลยพี่น้องฝนยางหนักเลยครับข้างเสียงเอาด้วยครับนี่ครับเฮ็ดกับพ่อฝนกับตกแห้งครับนี่เฮ็ดนาแลเจ้าแลแล้วครับนี่ครับฝนตกแกงบ่เศร้าครับล่างไปพร้อมด้วยครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวฝนนึงแหละครับแล้วฝนคือฝนแห้งเลยฟังเสียงผมมาดูอย่างนี้หนุ่มมากพี่น้องเสียงฝนมันดังแห้งหมดนะครับเสียงผมมันแห้งคนเบารอบเบาครับเห็นยังเลยนี่เฮ็ดยางครับเฮ็ดยางเฮ็ดขี้ตะโลยดอกใหญ่ๆครับพี่น้องเฮ็ดขี้ตะโลยดอกบักเก็ตเลยครับนี่ครับดูครับดอกใหญ่ๆครับจะเป็นฝนนึงครับฝนตกมาบอกเฮ็ดถึงยี่ห้าครับฝนกระตกนี่ครับเฮ็ดถึงยี่ห้าครับมาท่านเนาร่างจุ่มๆงามครับอ่อนซ่อนบ่ครับขาเรามาท่านเนาแบบเนานะครับกระจายกระเซ็ดปวกดำปื้อๆแท้ครับขอโทษขออภัยด้วยครับสาเหตุในตาล่างครับขอโทษขออภัยหลายๆครับโอ้ยท่านที่ครับจุ่มครับจุ่มงามๆนะครับเนาะมันกำลังออกมันครับสีมันกำลังออกจุ่มนึงครับต้มน้ำสัก2 น้ำครับดาวมะแก้วน้ำพริกแค่น้ำพริกกะปิครับสุดยอดเลยครับมีเห็ดผงนี่ครับดำเกี่ยวก็น้ำพริกธรรมดาเลยครับไม่ต้องน้ำพริกกะปิครับโอ้ยวันนี้เป็นยังไงล่ะพี่น้องลมนะครับผมจะเข้าไปเก็บได้บนที่ลายเด็กคุณครับต่างโซโลเซเลอยู่ครับผ่านเลยนะครับ
มืดแน่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยครับขอโทษหลายๆด้วยครับพูนทั้งในทั้งพ้นกับเราทั้งบุญครับนี่ครับมาเฮ็ดกวกในเฮ็ดเพิ่งผมครับเอาขึ้นกองครับกินได้ครับเฮ็ดเพิ่งผมนี่แซ่บนู่นครับข้างในเนี่ยพี่น้องเลยก่อนเนี่ยปิดออกกันเนาะครับเนาะนี่ครับมันเก็บเนี่ยครับมันดูดน้ำต้นใหม่ครับพี่น้องขอโทษได้หลายครับบ่เอาแล้วครับตั้งไม่ได้เก็บเพิ่งครับครับไม่ลองบอกงามๆครับเก็บมาถึงครับพี่น้องนี่ครับดูเอาแห้งครับพี่น้องช่วงฝนตกดูความสูงนี้ครับนี่ครับสูงนี้กำลังงามครับเม่นยังไงคุณเก็บขึ้นพี่น้องหมันฝนจะแห้งครับนี่ครับเก็บครับปาดข้างหนึ่งนะครับเป็นนี้มันสะอาดในอยู่ไม่ใช่เห็ดปวกครับสีนี้ครับบนนอนดึงข้างนอกที่จังนอนบนนอนบนนอนน้ำหน่อยเดียวด้วยครับดอกข้างล่างครับสีข้างล่างครับเห็ดเผงตาไล่มันจะกินครับเมนูหนึ่งเลยเจียวหนึ่งกับพี่น้องต้มเจียวหนึ่งนะครับเห็นตาไล่นอนครับเป็นครับเป็นกระตาอะไรแบบนี้มันจะเป็นกระตานะครับออกจากเฮ็ดถึงยุค่าเฮ็ดถึงผมมาหาเบิ่งโคนหนึ่งครับเนาะดอกไผ่ครับจะมีวอมันลุ่นกันเนาะครับเนาะ
โอ้หนึ่งผมได้ดอกนี้อยู่นี่แล้วครับคำหาน้องไอเลยครับเงินเฮ็ดบอลพี่น้องนะครับรีอยู่นะครับผมนะครับโอ้แมนนะครับโอ้เกิดลายมือครับจุ่มสีตุ่มเละตุ่มเป๊ะเลยครับนี่มันป่านหน้าครับสีเก่าครับไงนี่ครับขอค่ายจัดเฮ็ดแดงเฮ็ดนาเลยครับเฮ็ดนาเลยหน่อยครับมันเฮ็ดเพลงเขาครับพี่น้องมันดุนกันเนาะครับเนาะแต่ที่นี่มันมีครับเฮ็ดเพลงเขาครับชื่อใดมันนี่เนาะครับเนาะบ่เห็นนะครับเนาะนี่ว่ามีพี่น้องดึงครับเห็นไหมครับนี่ของแท้เลยนะครับเกือบเท่าครับอยู่งามๆครับถึงฝนก็เปียกมัดตาแล้วครับอยู่มันสวยๆครับดอกบานนี่จักสิใดบ่ได้ครับอ๋อได้อยู่ครับนี่ครับมันพอได้อยู่ครับถือฝนเมื่อคืนนี้ครับไปก็ต้องเอาไปล้างเฮ็ดซุกไว้ครับเพราะฉะนั้นมันสิเปื่อยครับเพราะมันถือฝนแห้งครับทำให้ล้างนี่ครับเบิ่งขอโทษครับกินลมแห้งครับจุ่มนึงครับทีนึงครับอ่อนร้อนมาครับ3 ดอก 4 ดอกข้าวแกงครับเฮ็ดเพิ่งเขานี่ก็แซ่บที่สุดครับอร่อยครับยำๆกรอบเลยครับแกงสดน้ำมันร้อนครับเบิดระบบพี่น้องที่บริเวณครับยังมึงไปเรื่อยๆครับคนตกกระเซ้าเลยพี่น้องปล่อยดอกนึงนะครับสีนึงครับเบิ่งไกลๆนะครับมันงามครับหยุดเบิ่งมองนี่ได้ใดครับโอ้แต่หวยนะครับเนาะตั้งเสียงคนนะครับเนาะนี่ก็พอเป็นสักหนึ่งครับบ่มีแล้วครับบอกแต่เฮ็ดเพิ่งเขาก็จะมาเลาะเบิ่งเฮ็ดละโงกครับพี่น้องนี่คือให้ละโงกลอยออกนะครับเนาะมันดุนกันเนาะนี่ผมเคยได้หลายๆกับน้องไอ้นี่เลยว่าโอ้คุณเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คุณครับอะไรจะฝนหนาวนี่มาตากฝนนี่ครับทีเดียวเขารอตั้งเลยนี่ครับไม่มีใครไม่เคยยังเล่นทีเดียวเลยครับดอกกันง่ายนี่ครับสุดยอดครับสุดยอดมันมีหมานครับหมานนี่ครับล่างไปฟอร์มนี่ครับเดี๋ยวจะงงเราคำงามเด็ดผมเปียกมาตากนี่เลยครับ
เลาะหาอีกก็ไปเลาะหาอีกครับฝนจะแห้งนี่แสดงมันนี่กะโอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะนี่ได้เห็ดหลายเติมแล้วครับนะครับดึงนะครับได้ตรงตาแล้วครับทำมันแล้วครับมันนี่จะได้กับขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมที่ช่องน้องไอผ้าสมุนด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม